หยุดสุดสัปดาห์ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ซะบ้างค่ะหลังจากไม่ได้ขี่มาซะนานวิวระหว่างทางยังสวยเหมือนเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นทุ่งไร่ข้าวโพดที่เราผ่านไปไร่ข้าวโพดเหล่านี้เป็นข้าวโพดสำหรับอาหารสัตว์ค่ะถนนสองข้างทางยังมีสีเขียวสดใสให้ได้ชมอีกไม่นานสีเขียวเหล่านี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกำลังเข้ามาค่ะสองข้างทางจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงมันก็คงจะสวยไปอีกแบบนึงเวลาที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วชมวิวระหว่างทางไปมันแสนจะมีความสุขค่ะเห็นไหมคะบนถนนก็แทบไม่มีรถแม้แต่คันเดียวนานๆจะเจอกันสักคันหนึ่งชีวิตเหมือนมันได้ปลดปล่อยมองไปไกลๆเห็นภูเขามีแต่สีเขียวสดใสสดชื่นข้างทางก็เต็มไปด้วยสีเขียวปศุสัตว์มีน้องวัวอยู่อย่างมากมายฤดูหนาวก็จะเข้ามาเราก็จะไม่มีโอกาสได้มาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้อีกเพราะมันจะหนาวจับใจเลยค่ะคุณลุงซื้อชุดที่ใส่แล้วกันทั้งฝนกันทั้งหนาวเป็นเอี้ยมให้ใส่แล้วก็อุ่นดีแต่ส่วนไหนที่มันพ้นออกมาจากเสื้อผ้าถ้านั่งมอเตอร์ไซค์แล้วมันหนาวเหลือเกินค่ะมันหนาวมากแล้วก็ที่สำคัญมันก็จะเริ่มมีหิมะทำให้เราไม่สามารถจะขี่รถไปตามถนนได้อย่างปลอดภัยค่ะ